สวัสดีครับผมชื่อเล็กมาโนนะครับวันนี้ทำตัวเป็นนักข่าวเพื่อที่จะไปสืบแล้วก็รายงานข่าวสำหรับการไปดูผู้นำที่วันนี้เป็นวันที่3พฤศจิกายนนะพอดีเลยที่ประธานาธิบดี2ท่านนะครับคือโดนัลด์ทรัมป์กับโจไบเดนนั่นเองเขาทำการชิงตำแหน่งเก้าอี้ประธานาธิบดีผมก็เลยมาดูนาฬิกาของผู้นำว่าเขาใส่อะไรกันบ้างนะครับก็ไปพูดถึงโดนัลด์ทรัมป์ก่อนนะครับมาจากพรรครีพับลิกันส่วนโจไบเดนนั้นมาจากเดโมแครตเราจะมาดูว่าโดนัลด์ทรัมป์นั้นเขาสวมนาฬิกาอะไรเป็นหลักหรือเรียกว่าเป็นพรีเซนเตอร์ของนาฬิกาแบรนด์นั้นได้หรือเปล่าแต่ในมือของผมเป็นนาฬิกา Rolex Oyster Day-Date นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนาฬิกา Rolex Oyster Day-Date เนี่ยมันจะสะท้อนบุคลิกของผู้นำท่านนี้แบบไหนแล้วก็โจไบเดนใส่นาฬิกา Omega C Master นี่ไม่ธรรมดาเลยนาฬิกาของทั้งสองท่านเนี่ยจะสะท้อนบุคลิกได้มากแค่ไหนผมจะลองมั่วแมทดูนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องของการทำการประกาศหรือรายงานข่าวนั่นเองนะครับใครจะได้ชิงตำแหน่งเก้าอี้ของประธานาธิบดีคนที่46ของอเมริกานั่นเองนะครับไปดูก่อนเลยนาฬิกาของโดนัลด์ทรัมป์เป็นคนที่รักษาตำแหน่งประธานาธิบดีคนที่45อยู่นะครับผมเสิร์ชเข้ามาดูในนาฬิกาของโดนัลด์ทรัมป์นะครับนาฬิกาที่เขาได้ใส่อยู่บนข้อมือคือ Rolex Oyster รุ่น 228238เขาใส่ Rolex Oyster Day-Date นั้นนาฬิกาเรือนทองแน่นอนในประวัติศาสตร์เนี่ยบริษัท Rolex เนี่ยผลิตนาฬิกา Rolex ให้กับประธานาธิบดีมาอย่างยาวนานนะครับแต่ว่าผมดูนาฬิกาของทรัมป์เนี่ยก็จะเห็นว่าเขาใส่นาฬิกา Day-Date เป็นเวอร์ชั่นใหม่ด้วยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น Day-Date เวอร์ชั่นใหม่เนี่ยตัวนี้เป็นหน้าปัดสีขาวแต่ว่ามีลักษณะที่ไม่เหมือนกับ Day-Date รุ่นเก่าเพราะว่าทำไมรู้ไหมเลขโรมันของเขามีความชัดเจนและเป็นโมเดิร์นสไตล์นั่นเองนะครับโรมันบนหน้าปัดของ Rolex เลนเนี่ยผมก็จะมาเปรียบเทียบให้ดูด้วยว่าใน Day-Date รุ่นเก่าเนี่ยหรือ Oyster Perpetual Day-Date นะมีหน้าปัดที่หลายแบบนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าเลขขีดหน้าเลขโรมันและก็หน้าเลขเพชรต่างๆรวมถึงหน้าปัดเนี่ยมีหลายประเภทด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมโดนัลด์ทรัมป์ถึงเลือกนาฬิกา Day-Date ที่เป็นเวอร์ชั่นใหม่คำว่า Rolex Day-Date ที่เป็นเวอร์ชั่นใหม่เนี่ยแน่นอนละครับคนอเมริกันเนี่ยมีรูปร่างใหญ่โดยเฉพาะโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมีรูปร่างที่ใหญ่นะแขนเขาจะต้องใหญ่ตามด้วยเช่นกันขนาดตัวเรือน40มิลลิเมตรนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นรุ่นเก่าเนี่ยจะมีขนาด36มิลลิเมตรแต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เราเห็นเลขโรมันผมอยากชี้ให้ดูตรงนี้นะตัวเนี้ยจะเป็นเลขโรมันที่อยู่บนหน้าปัด40มิลลิเมตรนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเวอร์ชั่นของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยแน่นอนละครับมันมีความเป็นฟอร์มอลนั่นเองนะครับDay-Dateสะท้อนบุคลิกของความเป็นผู้นำอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้นำทั้งองค์กรองค์การที่เขาเป็นอยู่ทุกวันนี้นั่นเองนะครับทีนี้ผมจะเข้าไปดูนาฬิกาของโดนัลด์ทรัมป์นะว่าในท้องตลาดเนี่ยราคาเขาอยู่ที่เท่าไหร่ผมเข้าไปดูในเว็บไซต์ซึ่งมันแจ้งราคาว่าประมาณ1,200,000 บาทมันง่ายมันถูกมากสำหรับความที่เป็นนักธุรกิจอย่างเขานั่นเองนะครับแต่สตอรี่ของ Rolex รุ่น Oyster Perpetual Day-Date เนี่ยมันไม่ได้มีอยู่แค่เรื่องราคาไงมันอยู่บนข้อมือของใครมากกว่านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นบุคลิกหรือสตอรี่ของ Rolex Oyster Perpetual Day-Date นะก็คือเป็นทั้งผู้นำองค์การและองค์กรและระดับโลกด้วยเช่นกัน Rolex สะท้อนแค่นั้นนะครับบุคลิกของเขาพูดแค่นี้คือจบทีนี้เดี๋ยวเราไปดูนาฬิกาของโจไบเดนว่ามันมีอะไรดีนะครับไปที่นาฬิกาของเขาก่อนเลยนาฬิกาที่โจไบเดนใส่นั้นเขาเลือกใส่ Omega C Master C Master นั้นเป็นไอคอนของ Omega ด้วยเช่นกันนะครับในค่ายของ Omega ที่เราจะได้ยินคุ้นหูกันมากที่สุดก็คือว่า C Master และ Speed Master C Master สำหรับนาฬิกาเรือนนี้ที่โจไบเดนใส่เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับเราจะเห็นว่าหน้าปัดของเขามีคำว่า Coaxial นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะไล่สเต็ปให้ดูของนาฬิกาเวอร์ชัน C Master นะครับเราจะได้ยินคำว่า C Master 007 หรือ James Bond กันก็ได้นะครับทีเนี้ยผมจะเริ่มสัมผัสว่าโจ
จไบเดนเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะอายุมากกว่าโดนัลด์ทรัมป์นะครับแต่ว่าความเป็นนักสู้ของเขาต่างหากเพราะฉะนั้นคนที่ใส่นาฬิกาโอเมก้าที่เป็นรุ่น C Master นะก็จะมีบุคลิกของความเป็นคนที่ฉลาดเป็นนักสู้แล้วก็มีไหวพริบที่ดีนั่นเองนะครับแสดงว่านาฬิกาที่เขาสวมใส่นะสะท้อนบุคลิกของเขาออกมาแบบนั้นเช่นกันนะครับนาฬิกาของเขามีมูลค่าไม่เกิน 150,000 บาทเพราะฉะนั้นเทียบเท่าก็ประมาณ1ใน10ของนาฬิกาที่โดนัลด์ทรัมป์ใส่ทีนี้มันเป็นจุดสนใจมากเลยว่าแล้วทำไมโจไบเดนถึงเลือกใส่โอเมก้าที่เป็นตัวเรือนสแตนเลสสตีลล่ะความแข็งแรงของนาฬิการุ่นนี้นะครับมีบุคลิกที่สมบุกสมบันลุยดำน้ำได้เพราะฉะนั้นมันมาคู่กับฟังก์ชัน300 เมตรนั่นเองแต่ว่า Rolex มันแค่100 เมตรแค่นั้นเองนะครับมันสู้กันไม่ได้ในเรื่องของฟังก์ชันโจไบเดนเลือกแบบนี้แต่ในเรื่องของคุณค่ามูลค่าของความเป็นนักธุรกิจโดนัลด์ทรัมป์ต้องเลือกของที่มีมูลค่าสูงอยู่แล้วนะครับเรามาดูกันนะครับว่านาฬิกาทั้ง2เรือนนี้สุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะต้องมีบุคคลหนึ่งอยู่ดีนะครับที่ใส่นาฬิกา Rolex ที่ทาง Rolex เนี่ยถือว่าจะต้องผลิตนาฬิกาขึ้นมาเพื่อให้กับประธานาธิบดีใส่ในคนต่อไปนั่นเองแต่อย่างไรก็ตามโดยบุคลิกความเป็นสัญชาติของนาฬิกาทั้ง2เรือนนี้ก็มาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นั่นเองแต่รู้ไหมครับว่าดั้งเดิมนั้น Rolex มีที่มาจากประเทศอังกฤษก่อนนั่นเองนะครับความเป็นแบรนด์ของยุโรปนะครับอย่างไรก็ตามนะครับมีความเป็นมาตรฐานมากด้วยเช่นกันนะครับมาเทียบกันนะครับในเรื่องของเครื่องหรือกลไกการออกแบบของนาฬิกาทั้ง2แบรนด์นี้นะครับ Rolex เนี่ยมีการพัฒนาในระบบกลไกอย่างไม่หยุดยั้งนะครับคือเขาใช้เครื่องในระดับโครโนมิเตอร์ที่มีความเที่ยงตรงเป็นอย่างมากนะครับหรือว่าถ้าเราซื้อนาฬิกาในรุ่นใหม่ๆปี 2020 นะนาฬิกาของเขามีความเที่ยงตรงผิดเพี้ยนไม่เกิน2วินาทีนะครับต่อ1วันมันเที่ยงตรงมากขนาดนั้นแต่โอเมก้าก็ไม่ใช่ย่อยนะครับปัจจุบันนี้โอเมก้าใช้เครื่องโคแอ็กเซลที่อยู่ในโมเดลทุกรุ่นของโอเมก้าในปัจจุบันนี้แล้วเช่นกันนะครับความถี่ของเขามีอยู่ในระดับสูงด้วยเช่นกันเรามาลองดูกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยใครที่จะเป็นประธานาธิบดีคนที่46ของประเทศอเมริกานั่นเองแล้วเขาจะทำให้แบรนด์นาฬิกาที่เขาสวมใส่นั้นน่ะยิ่งใหญ่มากไปกว่าเดิมมีผลหรือเปล่าเรามาลองดูกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกัน